สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะพี่ต้อยมาเก็บดอกสโหน่ไปตำน้ำพริกค่ะดูดอกสโหน่เยอะเลยค่ะขึ้นเต็มข้างดอกสโหน่ริมทางนะดอกสวยๆเลยค่ะดูจะเก็บไปตำน้ำพริกค่ะเยอะเลยอ่ะเขาขึ้นเป็นดงเลยนะดูตรงโน้นเป็นดงเลยนี่ค่ะเดี๋ยวพี่ต้อยเก็บดอกสโหน่ใส่กล่องกันเยอะค่ะต้นเล็กๆแก่แต่ดอกเขาสวยนะนี่ค่ะเอาไปตำน้ำพริกดูริมถนนนะคะดอกถนนขึ้นริมถนนสวยนี่ค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บมุมโน้นกันนี่ค่ะขนมดอกสโหน่ก็มีนะใครเคยกินบ้างพี่ต้อยมากินเป็นที่นนนะขนมดอกสโหน่เดี๋ยวเดินไปตรงโน้นก่อนไปเอาตรงโน้นเฮ้ยต้องโหนมาเก็บอะค่ะเพราะว่าต้นเขาจะลมพัดโอ้ยปวดตรงมีตัวแมงผู้ด้วยค่ะเมื่อกี้เจอแมงผู้ตัวเบลเลอร์เลยแมงผู้ก็ต่อยเจ็บนะโหนลงมาเลยค่ะดูโหนลงมาเด็ดเลยค่ะดูโหนชาตินี้เยอะเลยนี่ค่ะนี่ค่ะเยอะนะคะเดี๋ยวพี่ต้อยเก็บไปตำน้ำพริกอ่ะเก็บชักพอจิ้มน้ำพริกพอแดดยังร้อนอยู่ค่ะดูเยอะเลยนี่ค่ะถ่ายมือเก็บมือนะถ่ายมือเก็บมือริมถนนดูค่ะกล้องอย่าไหวนะกล้องอย่าไหวต้องตั้งกล้องเก็บนะถ้าอย่างนี้มันต้องตั้งกล้องเก็บอ่ะนี่ค่ะสวยๆค่ะเก็บไปตำน้ำพริกนะคะโอ้เขาขึ้นแน่ดอกสโหน่ขึ้นเป็นพืชเลยค่ะดูมีแต่ดอกสโหน่นะคะดูคนเต็มเลยตรงนั้นก็เยอะนี่ค่ะเดี๋ยวพี่ต้อยขอตัวเก็บดอกสโหน่ก่อนนะดูสวยมากเลยมีพุ่งมีแมงผู้ด้วยเดี๋ยวโหนลงมาดูใกล้ๆนี่ท่อนี้สวยมากค่ะดูดอกสโหน่ใกล้ๆสวยค่ะคลิปไม่ยาวมากนะคะเดี๋ยวพี่ต้อยขอตัวเก็บดอกสโหน่ก่อนนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะไปจิ้มน้ำพริกตำน้ำพริกกะปิค่ะอร่อยค่ะดอกไม้มีประโยชน์สวัสดีค่ะเก็บดอกสโหน่กันค่ะโอเคค่ะ